ของเรื่องสุรรัตน์ชุลมุนนะครับแล้วก็รายการจับไม่ได้ใครแน่นะครับทุกวันที่6:20 นาทีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมกินพาคู่ภูเขาเขียวที่เป็นหนุ่มนอนกลมแดดเดียวไร้คู่เดียวกอดเรือเววาหนุ่มชาวเรือผิวเหลืองลงระทมน้อยนาจบท่าไหนสาวไม่ลำพาว่าสนามีน้องลอยไปตามเรือใครปกมือดังขอให้สตังค์ในกระเป๋าเลย